นี่เห็นแล้วอย่าคิดอย่างอื่นนะครับ จำได้ตอนเด็กๆเคยมีข่าวหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้กรุณาอย่าคิดอย่างนั้นครับไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้อาจจะเก็บไว้ประมาณสัก3 วันอะไรเงี้ยก็ยังสามารถใช้ได้โอ้ยหอมสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครัวที่ทันสมัยและใช้เวลาสั้นๆนะครับเป็นเพื่อนกับคุณในทุกๆเมนูที่ง่ายๆเพราะว่ายากๆเราไม่ถนัด ดังนั้นมันต้องง่ายแล้วก็อร่อยนะสำหรับครัว easy นะครับวันนี้เราจะใช้ซอสเหมือนเดิมฮะเป็นของคู่อีกแล้วนะครับโขลก3 เกลือกับซอสพริกไทยดำเพื่อความหอมคือมีแตงกวาอยู่นะนี่เห็นแล้วอย่าคิดอย่างอื่นนะครับ จำได้ตอนเด็กๆเคยมีข่าวหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้กรุณาอย่าคิดอย่างนั้นครับแต่ว่าเอามาทำต้มจืดยัดไส้ง่ายๆออกมาต้องอร่อยแน่ๆเลยทีเดียวไปดูครับไปดูการทำกันเลยบอกแล้วนะห้ามคิดอย่างอื่น บอกเลยนะยาก็จะต้องยัดใส่จนหมดนี่แหละฮะหมดเจ้าแตงกวาของเราเนี่ยแหละครับเราใส่วุ้นเส้นเพราะว่าจะได้ ใช้เนื้อไก่ให้น้อยลงครับ ง่ายๆแค่นี้ครับเราจะได้ไม่ต้องใช้เนื้อไก่เยอะครับไม่งั้นเปลืองแล้วมันก็อร่อยด้วยนะครับได้คุณประโยชน์เนาะวุ้นเส้นเนี่ยทำมาจากถั่วเขียวนะครับให้ฤทธิ์ความเป็นฤทธิ์เย็นกับร่างกายครับโอเคเดี๋ยวเราจะแล้วก็น้ำซุปนะครับเหมือนเดิมครับของเราก็จะใช้เป็นนี่เลยฮะโคกแชมเกอร์ของบ้านเราเดี๋ยวไปดูตอนต้มจ้ะโอเคครับยัดให้เต็มก่อนตั้งน้ำครับใส่กระเทียมลงไปครับใส่โขลก3 เกลือครับใส่เกลือนิดหน่อยครับใส่น้ำตาลแบบโรยๆนะซีอิ๊วขาวเพื่อความหอมประมาณ1 ช้อนโต๊ะครับ
โอเคมันเดือดแล้ว อันนี้เหลือก็เป็นก้อนๆลงไปเลยแล้วเราก็เอาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ แตงกวานะครับลงไปเลยครับโอเคมันเดือดแล้วขอดูหน่อยเชฟโอเคเริ่มจะใสๆนะแตงกวาต้องออกใสๆนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะต้องแบบเป็นเนื้อค่อนข้างสีข้นๆแบบนี้นะครับเย่ใช้ได้จะต้องไม่ต้มนานนะครับเพราะว่าเวลาต้มนานแล้วเกิดอะไรขึ้นแตงกวาจะแบบจะยวบนะครับจะนิ่มเกินไปนะครับเพราะความร้อนเวลาที่เราตัดกดปิดไฟแล้วก็จะยังร้อนอยู่ปิดไฟเลยจ้ะสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเราจะใส่ผักชีนะฮะโรยหน้านะครับเพื่อความหอมนะครับโอเคเย้สติงกระดิ่งแมว yes ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับต้มจืดแตงกวาเป็นเมนูที่บ้านเราชอบอีกหนึ่งเมนูเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอชิมสักนิดหนึ่งซิว่าโอเคไหมแต่คิดว่าโอเคฝีมือสุกัญญาคือมันทำอะไรก็อร่อยอ่ะอยู่แล้วครับอยู่เลยครับสุดยอดมากหอมผักชีแล้วก็ที่สำคัญคือหอมโขลกสามเกลอมากๆนะครับแล้วก็ในเนื้อเนี่ยครับมันก็จะมีกลิ่นพริกไทยดำแน่นอนอยู่แล้วนะครับใส่ลงไปกับเนื้อไม่ว่าคุณจะทำต้มหรือว่าจะเอาไปทอดเป็นแผ่นๆรับรองว่าอร่อยมากๆนะเมนูง่ายๆแบบนี้นะฮะสำหรับตอนนี้ผักราคาแพงมากนะครับอาหารบ้านเราก็แพงทั่วโลกมันก็แพงครับแต่ว่าผักบ้านเรานี่ก็แตงกวาเนี่ยซื้อมานะครับเป็นแตงร้านเนาะแตงใหญ่ๆครับสามารถที่จะเก็บได้นานพอสมควรแล้วก็เลือกลูกที่ค่อนข้างออกเขียวๆหน่อยนะครับอย่าให้มันออกเหลืองเนาะเพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้ไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้อาจจะเก็บไว้ประมาณสัก3 วันอะไรเงี้ยก็ยังสามารถเอามาใช้ได้ทำต้มจืดง่ายๆแบบนี้นะครับอร่อยใส่น้ำปลาพริกนิดนึงหรือใครที่จะชอบเติมน้ำพริกนรกเป็นผงลงไปนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเด็กๆชอบมากครับเมนูนี้เมนูง่ายๆทำง่ายๆในครัวแบบทันสมัยแบบนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับมื้ออาหารแล้วก็เป็นอาหารทำเองซึ่งปลอดภัยมากกว่าการที่เราจะไปซื้อข้างนอกอีกอย่างคืออย่างเมื่อกี้เห็นไหมฮะหม้อเบิ่มทานได้2 วันเลยทีเดียวขอบคุณมากครับคอมเมนต์กันเอาไว้กดติดตามกันเอาไว้ชื่นใจครับพบกันใหม่ในเทปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าจะง่ายๆแบบนี้แหละพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับอร่อยลองทำดูครับง่ายๆโอ้ยหอม